เรือไฟฟ้าคลองพดุงกรุงเกษมมีหลักวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจอะไรบ้างและการเดินทางเป็นอย่างไรไปดูกันครับเรื่องราวเกี่ยวกับพืชวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์และวิทยาศาสตร์ของสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวคนเมืองมาหาคำตอบกันได้ที่พฤกษเมืองวิทยาสวัสดีครับจากพฤกษเมืองวิทยาครับหลายๆคนคงจะมีโอกาสได้ไปทดลองใช้บริการเรือไฟฟ้ารุ่นใหม่ในคลองพดุงกรุงเกษมที่ได้เปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมากันแล้วนะครับซึ่งเรือโดยสารรุ่นใหม่ที่นำมาให้บริการในครั้งนี้เป็นเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าจำนวน 7 ลำและเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ให้บริการเรือไฟฟ้าโดยสาร 100%ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันว่าในเรือโดยสารรุ่นใหม่นี้มีหลักวิทยาศาสตร์ที่เป็นจุดเด่นอะไรซ่อนกันอยู่บ้างและในตอนท้ายจะมีข้อมูลการเดินทางสำหรับผู้ที่สนใจและยังไม่ได้มีโอกาสไปทดลองใช้บริการมาฝากกันด้วยนะครับก่อนอื่นเรามาดูหลักวิทยาศาสตร์ที่พบได้ในเรือไฟฟ้ารุ่นใหม่ลำนี้กันก่อนเลยครับเรามาเริ่มต้นกันที่อย่างแรกนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราพบได้อยู่แล้วในเรือทุกลำถ้าถามว่าเรือหนักๆลำนี้ลอยอยู่ในน้ำได้อย่างไรทั้งที่ก้อนหินหนักๆก็จมน้ำมันก็ลอยได้โดยการอาศัยแรงลอยตัวซึ่งเป็นแรงที่น้ำต้านกับการจมลงมาของตัวเรือครับโดยที่แรงลอยตัวนี้จะมีค่าเท่ากับความหนาแน่นของตัวเรือคูณกับปริมาตรของตัวเรือที่จมและค่าคงที่เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกและจากความสัมพันธ์นี้ทำให้เราพบว่าปัจจัยที่มีผลอย่างมากต่อการลอยตัวของเรือหรือวัตถุใดในน้ำก็คือค่าความหนาแน่นของวัตถุและปริมาตรของวัตถุซึ่งมีความสัมพันธ์กันโดยที่ความหนาแน่นของวัตถุจะได้จากค่ามวลของวัตถุหารด้วยปริมาตรของวัตถุนั้นและจากความสัมพันธ์นี้จะทำให้เราเห็นว่าทั้งมวลและปริมาตรต่างก็ส่งผลต่อความหนาแน่นของวัตถุเช่นกันซึ่งถ้าเราสมมุติในกรณีที่ว่ามวลของก้อนหินกลมๆกับมวลของเรือนั้นมีค่าเท่ากันแต่มีความแตกต่างกันในด้านปริมาตรที่ก้อนหินจะเป็นลูกกลมๆตันๆปริมาตรน้อยขณะที่เรือจะมีลักษณะที่แผ่วเป็นลำคล้ายๆชามอ่างทำให้มันมีปริมาตรที่มากกว่าความแตกต่างในปริมาตรนี้จะส่งผลทำให้เรือมีความหนาแน่นที่น้อยกว่าก้อนหินตามไปด้วยเพราะมีปริมาตรที่เป็นตัวหารที่มากกว่าและนอกจากนี้ตามคุณสมบัติทางฟิสิกส์พบว่าวัตถุใดๆก็ตามที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลวจะสามารถลอยอยู่บนของเหลวนั้นได้เรือทุกลำจึงต้องมีการออกแบบให้มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเพื่อให้สามารถลอยอยู่ในน้ำได้นั่นเองครับมาดูอย่างที่2กันครับเราสามารถสังเกตสิ่งนี้ได้อย่างชัดเจนบนเรือลำนี้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งมี12แผงติดอยู่บนหลังคาตรงนี้มีไว้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับไฟส่องสว่างในเรือและเป็นไฟฟ้าสำรองในการขับเคลื่อนเรือนะครับโซลาร์เซลล์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้ามีส่วนประกอบสำคัญคือสารกึ่งตัวนำ2ชนิดได้แก่ชนิด N-type และ P-type มาประกบกันโดยสารกึ่งตัวนำหลักๆที่นำมาใช้ในการทำโซลาร์เซลล์นี้ก็คือซิลิคอนนะครับสำหรับหลักการทำงานของโซลาร์เซลล์อย่างคร่าวๆก็คือเมื่อมีแสงมาตกกระทบที่ชั้นสารกึ่งตัวนำชั้น N-type อนุภาคแสงหรือที่เราเรียกว่าโฟตอนก็จะกระจายอยู่ทั่วพื้นผิวด้านบนแล้วจะถ่ายทอดพลังงานลงสู่สารกึ่งตัวนำไปกระตุ้นอิเล็กตรอนอิสระที่อยู่ในชั้นสาร P-type เมื่อมีพลังงานในระดับที่มากเพียงพออิเล็กตรอนอิสระก็จะสามารถข้ามรอยต่อไปยังชั้นสาร N-type จนถึงขั้วไฟฟ้าที่อยู่ด้านบนทำให้เกิดความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างกันมากขึ้นและมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นมาปรากฏการณ์นี้เรียกว่าปรากฏการณ์โฟโตโวลตาอิกครับต่อมาในอย่างที่3ก็คือแหล่งพลังงานหลักในการขับเคลื่อนเรือซึ่งจะสะสมไว้ในแบตเตอรี่ที่เก็บอยู่ใต้ท้องเรือนะครับแบตเตอรี่นั้นจะทำงานโดยอาศัยหลักการของเซลล์ไฟฟ้าเคมีประกอบด้วย2เครื่องเซลล์ที่แต่ละขั้วจะใช้ขั้วโลหะต่างชนิดกันขั้วโลหะแต่ละขั้วจะไม่ได้สัมผัสกันโดยตรงนะครับแต่จะเชื่อมกันด้วยสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่แช่อยู่ในสภาวะนี้ไอออนที่อยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ก็จะมีการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนกับขั้วไฟฟ้าทั้งสองข้างที่ขั้วบวกขั้วโลหะก็จะเกิดปฏิกิริยารีดักชันรับอิเล็กตรอนจากไอออนเข้ามาส่วนที่ขั้วลบขั้วโลหะจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้สูญเสียอิเล็กตรอนไปและแตกตัวเป็นไอออนลงสู่สารละลายอิเล็กโทรไลต์ปฏิกิริยารีดักชันและออกซิเดชันนี้เรียกรวมกันว่าปฏิกิริยารีดอกซ์และการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนี้เองที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนะครับ
ตเตอรี่จริงๆแล้วมีหลายแบบนะครับขึ้นอยู่กับการเลือกขั้วไฟฟ้าที่ใช้ในการให้พลังงานแต่สำหรับในเรือรุ่นนี้จะใช้แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออน NMC ขนาด 42 กิโลวัตต์ ซึ่งใช้ขั้วไฟฟ้าที่ทำจากลิเธียมนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์ออกไซด์เป็นขั้วบวกและใช้แกรไฟต์เป็นขั้วไฟฟ้าลบนะครับและในอย่างสุดท้ายก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าครับตรงนี้จะใช้หลักการของแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นส่วนสำคัญเลยครับเพราะว่ามอเตอร์จะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลในการไปหมุนใบพัดให้เรือสามารถขับเคลื่อนไปได้การทำงานโดยทั่วไปของมอเตอร์จะใช้กระแสไฟฟ้าส่งผ่านไปที่ขดลวดที่อยู่กับแกนหมุนแล้วเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นซึ่งจะมีทิศทางที่ไปต้านกับสนามแม่เหล็กที่อยู่ที่ตรงนี้จะทำให้เกิดแรงบิดขึ้นส่งผลให้มอเตอร์หมุนครับโดยทั่วไปมอเตอร์จะมีหลายรูปแบบซึ่งหลักๆจะแบ่งตามประเภทของกระแสไฟฟ้าที่ใช้คือมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงกับมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับสำหรับในเรือคลองประดุงกรุงเกษมนี้จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงซึ่งใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ในการขับเคลื่อนนะครับทีนี้เราจะมาดูข้อมูลการเดินทางกันบ้างนะครับเรือโดยสารคลองประดุงกรุงเกษมมีเส้นทางเดินเรือระยะทาง 5 กิโลเมตรผ่านท่าเรือทั้งหมด 11 ท่าดูตามแผนผังที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับได้แก่ท่าเรือตลาดเยาวราชท่าเรือเทเวศท่าเรือประชาธิปไตยท่าเรือราชดำเนินนอกท่าเรือนครสวรรค์ท่าเรือแยกหลานหลวงท่าเรือกระทรวงพลังงานท่าเรือยศเสท่าเรือนพวงศ์ท่าเรือหัวลำโพงและท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีครับโดยมีจุดเชื่อมต่อการเดินทางกับระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆอีก 4 ท่าเรือได้แก่ท่าเรือตลาดเยาวราชเชื่อมต่อกับท่าเทเวศของเรือด่วนเจ้าพระยาท่าเรือเทเวศเชื่อมต่อกับท่ารถเมล์สาย 53 ฝั่งบนขวานะครับท่าเรือแยกหลานหลวงเชื่อมต่อกับท่าโบเบของเรือด่วนคลองแสนแสบท่านี้จะเดินไปใกล้กว่าท่ากระทรวงพลังงานนะครับใช้ระยะทางประมาณ 400 เมตรเท่านั้นถ้าไปที่ท่าเรือกระทรวงพลังงานตามที่หลายๆแหล่งข่าวตามหลายๆรีวิวแนะนำมาก็ลองวัดระยะดูแล้วครับมันไกลกว่ามากครับประมาณ 640 เมตรเลยครับและสุดท้ายคือท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟหัวลำโพงและรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินที่สถานีหัวลำโพงครับสำหรับเวลาให้บริการวันธรรมดาจะให้บริการตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มความถี่ออกทุก 15 นาทีส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะให้บริการตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มออกทุก 30 นาทีครับส่วนรายละเอียดค่าโดยสารระหว่างนี้ทางกรุงเทพมหานครจะให้บริการฟรีเป็นระยะเวลา 6 เดือนก็คือนับตั้งแต่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็จะเก็บค่าโดยสารในอัตราไม่เกิน 10 บาทตลอดสายนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ4หลักวิทยาศาสตร์ของเรือโดยสารไฟฟ้าคลองประดุงกรุงเกษมและข้อมูลการเดินทางสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสุดท้ายก่อนจะจากกันวันนี้ผมก็ขอฝากทุกคนว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์พฤกษศาสตร์และไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนในเมืองกันนะครับเพราะว่าพฤกษศาสตร์วิทยาศาสตร์และไลฟ์สไตล์ของคนเมืองไปด้วยกันได้ที่พฤกษเมืองวิทยาแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ